บอย่างเพียงพอถือเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตเพราะมีประโยชน์หลายประการอาทิทำให้สุขภาพดีไม่เป็นโรคร้ายแรงต่างๆอย่างโรคหัวใจความดันต่ำโรคเบาหวานและยังช่วยให้ฉลาดและความจำดีขึ้นพร้อมกับทำให้มีรูปร่างที่ดีขึ้นได้เนื่องจากการนอนจะช่วยให้ระบบเผาผลาญสามารถทำงานได้ดีนั่นเองจะเห็นได้ว่าหากเราสามารถนอนหลับได้อย่างเพียงพอแล้วย่อมทำให้เรามีสุขภาพดีทั้งภายนอกและภายในว่าแต่เราจะมีวิธีอย่างไรดีเพื่อให้การนอนหลับของเรามีสุขภาพที่ดีเราไปฟังเคล็ดลับจากหมอแอมและจุ๊กจิ๊กกันเลยคุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๊กจิ๊กอยู่กับคุณหมอแอมคุณหมอตนุพลวิรุณหการุณผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอแอมคะพูดถึงเรื่องของการนอนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยควรจะนอนมากน้อยแค่ไหนคะควรจะ8 ชั่วโมงทุกๆคนทุกๆวัยหรือเปล่าคะเอาตั้งแต่ทฤษฎีเลยเนาะนะครับเรื่องนอนนี่เป็นผมตีว่าการนอนในการรักษาคนไข้เนี่ยเป็นศิลปะยากเดี๋ยวนะเป็นศิลปะเลยเหรอคะเป็นศิลปะนี่เขาเรียกเป็นอาร์ตคือไม่มีถูกไม่มีผิดนะแล้วแต่คนแล้วแต่บุคคลแล้วแต่พฤติกรรมแล้วแต่การใช้ชีวิตนะครับการนอนแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกนี่เขาเรียก non REM คือ NREM คือ non rapid eye movement คืออะไรคะคือช่วงที่นอนหลับแล้วลูกตาไม่กระดุกกระดิกอันนี้คือช่วงนอนเบื้องต้นหรือเปล่าเบื้องต้นใช่แล้วก็ช่วง REM คือ rapid eye movement คือพอนอนอยู่เราไปแอบเปิดตาเขาจะกุ๊ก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 ไปมาซ้ายขวาตลอดในช่วงแรกเขาเรียก non REM เนี่ยแบ่งออกเป็นอีก4ช่วงอะไรบ้างคะเขาเรียกสเตจ1สเตจ2สเตจ3สเตจ4แล้วก็ช่วงตากระดุกกระดิกแล้วก็วนอีกรอบแสดงว่าใน1รอบนี้ที่มี4อันของการหลับเบื้องต้นกับอีก1อันของตากรอกไวๆหมดนี่เขาเรียกว่าการหลับ1ไซเคิลมาดูวัฏจักรของระยะการนอนหลับกันละเอียดสักนิดนึงนะคะในขณะที่เรานอนนั้นเมื่อเราเริ่มหลับเราจะเข้าสู่ระยะ NREM ระยะที่1และเลื่อนไหลไปสู่ระยะที่2 3 4ตามลำดับแล้วจึงถอยกลับเข้ามาสู่ระยะ NREM ระยะที่4 3 2 1จากนั้นจึงเข้าสู่ระยะ REM แล้วจึงเริ่มกลับเข้าสู่ระยะ NREM ระยะที่1 2 3 4ใหม่เป็นการเริ่มรอบใหม่ของวงกลมของการนอนหลับจากจุดเริ่มต้นของ REM ไปสู่จุดเริ่มต้นของ REM รอบใหม่เราเรียกว่า1รอบการนอนใน1รอบนั้นกินเวลาประมาณ90นาทีคือเป็น NREM ประมาณ80นาทีและ REM ประมาณ10นาทีใน1คืนของการนอนก็จะมีจำนวนรอบการนอนประมาณ 3-6 รอบยิ่งรอบของการนอนดำเนินไปมากเท่าไหร่ระยะเวลาในช่วงของการหลับลึกก็ยิ่งสั้นลงเท่านั้นตรงกันข้ามกับ REM sleep ที่จะยิ่งนานขึ้นค่ะคราวนี้เรามาทำความเข้าใจกับหมอแอมกันต่อกับการนอนแบบ NREM ในช่วงแรกมี4อันมีอะไรบ้างคะสเตจ1เป็นช่วงก่อนจะเข้าสู่การนอนเมื่อเรามนุษย์คนหนึ่งเวลาจะนอนเราต้องทำไงบ้างเราก็ต้องปิดไฟให้มืดนะครับให้เสียงเงียบๆเพราะมนุษย์เราการนอนคือการพักผ่อนมนุษย์เราเมื่อไหร่ที่เสียการนอนไปเนี่ยต่อให้ร่างกายอย่างอื่นดีหมดเนี่ยแก่แน่การนอนน้อยคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่เราไม่ได้วัดการนอนน้อยที่จำนวนชั่วโมงนะครับเราวัดที่คุณภาพการนอนช่วงที่1กินเวลาประมาณสัก10นาทีคือช่วงที่เราเริ่มหลับตาสมองจะเริ่มทำงานช้าลงนะเริ่มรู้แล้วว่าจะหลับแล้วช่วงนี้กำลังยังไม่เข้าสู่ช่วงหลับถ้าโดนปลุกจะไม่ง่วงกำลังหลับตาอยู่สัก5นาทีกำลังจะลงแล้วเพื่อนปลุกก็ลุกมาทำงานต่อนะครับช่วงที่2เขาเรียกช่วงเบต้าเฟสคือสมองก็จะเริ่มทำงานดิ่งขึ้นน้อยลงอุณหภูมิร่างกายเริ่มตกลงความดันเริ่มตกลงร่างกายเริ่มเข้าสู่ภาวะพักช่วงนี้กินเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับช่วงนี้เองเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยสมองเนี่ยจะเริ่มแบ่งออกเป็น2ส่วนอะไรบ้างคะส่วนที่ยังทำงานอยู่กับส่วนที่หยุดทำงานส่วนที่ยังทำงานอยู่ก็จะมี cerebral cortex กับ thalamus พวกนี้ทำหน้าที่ในการรับรู้รับเสียงรับฟังหรืออะไรก็ตามแสดงว่าประสาทสัมผัสบางส่วนยังตื่นแต่ร่างกายบางส่วนเนี่ยเริ่มหลับลงไปแล้วนะครับคือหลับครึ่งหนึ่งหลับครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่นี่เขาเรียก power nap เนี่ยคือนอนกลางวันการงีบบนรถการแอบนอนเล็กน้อยครึ่งชั่วโมงตรงนี้เนี่ยสมองส่วนที่หยุดพักไปก่อนในเฟสแรกคือช่วงดึงความจำทำให้มีเรี่ยวมีแรงงั้นเวลาเรานอนตอนกลางวันเนี่ยเขาเรียกช่วง siesta
เพราะฉะนั้นการหลับครึ่งชั่วโมงในเฟส 2เป็นการป้องกันอัลไซเมอร์ป้องกันความจำเสื่อมความจำที่จำมาเมื่อเช้าเอาเข้าไปเก็บในห้องก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายจะได้จำใหม่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการหลับช่วงกลางวันหรือการหลับครึ่งชั่วโมงนี้เป็นตัวเลขที่สวยงั้นช่วงที่2นี้เราจะรู้ตัวบ้างมีคนมาแกล้งเรามีคนมาเดินมีใครก็ตามเราครึ่งหลับครึ่งตื่นเรารู้แหละแต่ถ้าเราตั้งใจเราก็ตื่นถ้าเราไม่ตั้งใจเราก็ลงไปต่อมาสู่ช่วงที่3นี่เขาเรียกหลับลึกเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เริ่มหลับมาช่วงหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็มาช่วงหลับลึกนะช่วงหลับลึกนี่แหละคือช่วงที่กราฟสมองนี่เขาเรียกว่าช่วงเดลต้าช่วงเดลต้าเนี่ยสมองจะทำงานต่ำลงช่วงนี้แหละคือช่วงเวลาที่ร่างกายหลับสนิทแล้วเขาจะหลั่งฮอร์โมนออกมาฟุบชื่อว่า growth hormone หรือฮอร์โมนชะลอความแก่ฮอร์โมนตัวนี้ตอนตื่นไม่หลั่งจะหลั่งออกมาตอนหลับแล้วเฉพาะตอนหลับแล้วเท่านั้นถูกต้องแล้วหลับลึกด้วยแสดงว่าถ้าคุณจุกจิกหลับตื้นมีคนกวนตลอดทั้งคืนไม่ได้โกรทฮอร์โมนตื่นมาก็เพลียหลับแบบมีคนกวนพวกนี้จะหลับแล้วก็อาศัยหลับนานเพราะนานๆเข้าบางทีมันก็จะมีเป็นลึกนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ครบไม่มีคุณภาพใช่ครับงั้นหลับในช่วงที่3เนี่ยเขาเรียกหลับลึกเขาเรียก3กับ4เนี่ยเป็นช่วงเดียวกันนะครับก็คือช่วงก่อนจะเข้าสู่ช่วงตาขยับเร็วเนี่ยช่วงนี้จะเกิดการฝันจะเกิดการหลั่งฮอร์โมนนะครับพวกกลุ่มที่นั่งสมาธิขั้นสูงทำไมบางคนหรือพระบางรูปที่ปฏิบัติวิปัสสนาเยอะๆเนี่ยสมองจะอยู่ในช่วงนี้แหละพระยิ่งนั่งสมาธิเยอะยิ่งวิปัสสนาเยอะหรือคนธรรมดาที่จิตใจมั่นคงจิตใจนิ่งมากไม่มีเรื่องมาแปรผันไม่มีเรื่องมารบกวนก็จะหน้าเด็กหน้าใสมากหน้าเด็กคุณภาพดีสุขภาพดีหมอก็นั่งทุกวันถึงว่าหมอแอมนี่เป็นการฝึกสมาธิว่าเพราะเรามีเรื่องต่างๆในสมองเยอะเนี่ยถ้าเราไม่มีการนั่งหรือดึงสมองลงไปเลยเนี่ยมันจะยากเพราะช่วงเวลาเราตื่นเนี่ยสมองเราวิ่งประมาณสัก 15-30 เฮิร์ตซ์นะเยอะแต่ตอนเราลงไปดิ่งๆเนี่ยสมองเราเต้นแค่4 เฮิร์ตซ์แสดงว่าน้อยกว่าตอนเราตื่นอยู่ประมาณสัก 7-8 เท่างั้นเราจะสัมผัสได้เวลานั่งสมาธิเนี่ยจิตเราจะดิ่งและร่างกายเราจะเริ่มเย็นจิตใจเราจะเริ่มสงบแล้วสักพักเราก็กลับมาทำงานอีกนะครับนี่เราเดินทางมาได้แค่สเตจ3เองนะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคงใส่ต้องมาต่อนะครับว่าตอนนี้มีความสำคัญหมอจะไม่เร่งรัดหมอจะให้เวลาไปทีละน้อยให้ทุกคนเริ่มมีความเข้าใจเพราะถ้ารู้เรื่องหลับอย่างเดียวแฟนผู้ฟังรายการคุ้มไปทั้งชีวิตเพราะการหลับกินเวลาเกือบ 3-40% ของการใช้ชีวิตถ้าเราอายุ70 ปีเนี่ยเราใช้เวลาในการนอนไปเกือบประมาณ25 ปีนะครับถ้าคุณอายุ75ใช้การนอนไปประมาณเกือบ30 ปีเยอะไหมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันอาทิตย์หน้าค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณหมอแอมตนุพลวิรุณหการุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งหมดนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยให้คุณชาร์จแบตร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างสบายๆแบบสุขภาพดีรีบปรับพฤติกรรมของตัวเองแล้วทำตามคำแนะนำของหมอแอมกันเลยนะคะเรื่องการนอนหลับยังไม่หมดเท่านี้นะคะศุกร์หน้าหมอแอมและจุ๊กจิ๊กจะมาเผยเคล็ดลับว่าจะทำอย่างไรให้การนอนน้อยเป็นการนอนที่มีประสิทธิภาพและวิธีในการดูแลเด็กแรกเกิดที่ถูกต้องเพื่อเป็นประโยชน์แก่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกคนอย่าพลาดชมวันศุกร์หน้านะคะมาถึงคำถามประจำสัปดาห์เพื่อลุ้นรับรางวัลเป็นอาหารเสริมเลซิตินมูลค่า 1,000 บาทนะคะการนอนช่วงแรกเป็นการนอนลักษณะใด 1. ลูกตาไม่มีการกรอกไปมาขณะหลับ 2. ลูกตากรอกไปมาขณะหลับหากคุณผู้ชมรู้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ส่งมาได้ที่ 4155000 หลังจบรายการและจะประกาศผลรางวัลในรายการสุขใจใกล้หมอในสัปดาห์ถัดไปค่ะและมาถึงผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์ที่แล้วคือคุณนิตยาคุ้มไพโรจน์ยินดีด้วยนะคะสนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ